เบิร์นเอาท์บาร์มันเป็นที่สำหรับคนหมดไฟที่มันก็ไม่ฟีลหาคู่เนาะแต่การที่เราได้จับคู่แล้วก็มานั่งคุยกับคนที่เราไม่รู้จักคนใหม่ๆอ่ะบางทีเราอาจจะได้อินสไปร์อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยน้องจะได้คุยกับคนแปลกหน้าที่กำลังเบิร์นเอาท์เหมือนกันเพื่อที่ต่างฝ่ายต่างช่วยกันบำบัดและรับฟังความทุกข์ของกันและกันผมรับบทเป็นเบนครับเป็นเจ้าของบาร์เบิร์นเอาท์ครับผมคาแรคเตอร์ของเบนก็จะเป็นแบบว่าคนที่ให้คำปรึกษาสำหรับคนที่มาเบิร์นเอาท์ได้เป็นคนที่ลึกลับมีกำแพงกั้นอยู่ระหว่างคนเบิร์นเอาท์กับตัวเบนอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่เปิดใจรับฟังคนที่เบิร์นเอาท์บาร์ทุกๆคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะจะเป็นไม่ใช่คนที่ให้คำปรึกษาโดยตรงขนาดนั้นแต่ว่าบาร์เบิร์นเอาท์จะเป็นคนที่แบบจับคู่กับอีกคนที่กำลังเบิร์นเอาท์อยู่เหมือนกันให้มาเจอกันแล้วก็ปรับทุกข์เข้าหากันโตก็จะแบบเป็นคนที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเครื่องดื่มว่าคนนี้ต้องการเครื่องดื่มแบบไหนเหมาะกับเครื่องดื่มแบบไหนเมนูจะมีชื่อบอกเลยว่าสำหรับคนเนี้ยเบิร์นเอาท์เรื่องอะไรอยู่คือกฎของทางร้านเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าพอคุณได้บาร์เบิร์นเอาท์คุณสั่งเครื่องดื่มเสร็จแล้วคุณก็จะได้การ์ดหมายเลขโต๊ะอะไรเงี้ยแล้วคุณก็จะเดินไปตามหมายเลขโต๊ะไปนั่งรอที่โต๊ะแล้วส่วนผมอ่ะจะหาคนที่เบิร์นเอาท์เหมือนกันแบบว่าให้ไปนั่งคุยกันเพื่ออีกคนนึงมีข้อคิดที่ดีๆผมก็มีข้อคิดดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปรับทุกข์เข้าหากันได้ก็อาจจะดีขึ้นในการเรื่องเบิร์นเอาท์ครับเผื่อลูกค้าคิดอะไรไม่ออกส่วนใหญ่ก็จะสำคัญมาตรงนี้ความยากเหรอแต่ว่าเป็นบาร์เทนเดอร์เพราะว่าต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นบาร์เทนเดอร์เพราะว่าชีวิตจริงก็ไม่ได้เข้าบาร์บ่อยก็ค่อนข้างยากนิดนึงแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นการถ่ายทำแหละเป็นครั้งแรกของโตที่เป็นการถ่ายคิวไนท์ออกมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหคิวไนท์มันเป็นอย่างนี้นี่หรอแล้วพอทำงานกลางคืนเราก็ต้องรักษา energy ที่มันคงที่ไว้หรือมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็ยากสำหรับโตตรงนี้ครับเป็นไงโตหิวยังเฮ้ยมาว่ะมาเฮ้ยเพิ่งมาไม่เลยโตเนี่ยเป็นคนที่โชคดีที่สุดครับเพราะว่าอยู่แต่ในบาร์มีชุดเดียวเป็นตัวละครที่ถือว่าต้องแสดงให้ลึกลับละกันเพราะว่าบทตัวเขาเองเหมือนเป็นเจ้าของบาร์ที่ทุกคนจะต้องแวะเวียนมาใช้บริการอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะต้องมีคำพูดอะไรที่ทำให้ทุกคนมาอยู่ที่เนี่ยแล้วสบายใจซึ่งโตทำออกมาได้ดีมากบทค่อนข้างยาวครับเพราะว่าให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคนเบิร์นเอาท์แล้วก็ค่อนข้างยากตรงที่ว่าเราต้องแนะนำเมนูในเรื่องในเรื่องมันจะมีเมนูชื่อค่อนข้างยากนิดนึงแล้วก็อธิบายเมนูว่าแบบเมนูนี้เกี่ยวกับอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอุปสรรคในการเป็นบาร์เทนเดอร์มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมเขย่าใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยฝาข้างบนเนี่ยพอมันกระเด็นใช่ป่ะกระเด็นโยนไปแล้วคือไปติดกับแก้วที่อยู่ข้างหลังเป็นที่เขาเซตไว้ตกลงมาเป็นโดมิโนคือแบบว่าเละดูเหมาะกับน้องดีนะแต่เห็นแก้วของเดียวมันสีฟ้าจริงเข้มมากเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เจอโตเขาก็เหมาะนะครับเพราะว่าคุณเบนเขาเป็นแบบดูเป็นชายเจ้าของบาร์ใช่เขาก็จะดูแบบเป็นเท่ๆดูแบบรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องดื่มทั้งหมดในร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่มีรอยสักจะไปดูแบดๆหน่อยใช่เท่นะนี่ฮะเท่ป่ะฮะนี่แต่ว่าใช้เวลาติดที่ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับเวลาแบบว่าเอาออกก็นานอยู่เหมือนกันแต่ผมชอบในตัวละครนี้นะรู้สึกว่ามันเข้ากับชีวิตจริงผมตรงที่ว่าแบบรับฟังและให้คำปรึกษาสำหรับตัวละครเบนใช่นิยามคำว่าเบิร์นเอาท์เหรอคะสมมติว่าหนูจะทำลายเสื้อลายหนึ่งอินสไปร์มันไม่มาสักทีเนี่ยหนูจะรู้สึกว่าอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยอาจจะเบิร์นเอาท์นิดนึงหรือเปล่าทำไมไอเดียมันไม่ออกมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะแบบหาไอเดียเหมือนแบบออกไปเที่ยวออกไปเล่นกับเพื่อนออกไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าไม่น่าจะทำกลับมาก็จะรู้สึกเฟรชขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมคิดว่าเบิร์นเอาท์เป็นสิ่งที่แบบว่าเราทำงานซ้ำๆมาหลายๆปีหรือว่าทำแบบเดิมๆแบบกิจวัตรเดิมๆในกิจวัตรประจำวันเดิมๆมาหลายๆปีนานๆอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดความเบิร์นเอาท์ในตัวอยู่แล้วซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะนะครับในตอนเนี้ยในทุกอาชีพเพื่อนผมเป็นหมดเลยคือเราอาจจะเจอคนหลายรูปแบบ
บางทีเราเจอคนที่แบบไม่ถูกใจเราหรือว่าไม่เข้ากับเราไม่ได้ในที่ทำงานอะไรเงี้ยอันนี้ก็มีภาวะเบิร์นเอาท์ได้คือแบบไม่อยากมาทำงานเลยว่ะเพราะว่าไปแล้วจะเจอแบบเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเกิดกันเองเหรอกันก็น่าจะเปลี่ยนที่กำลังทำอยู่หรือว่าเราสามารถไปโฟกัสอย่างอื่นทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆทิ้งมันไปข้างหลังก่อนสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ สมมุติถ้าเกิดมันยังไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยผมก็อาจจะลองไปหาสิ่งใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำเช่นผมอาจจะลองวาดรูปดูมันอาจจะทำให้เราได้ไอเดียอะไรใหม่ๆอาจจะทำให้เราได้ความสนุกใหม่ๆความหวังใหม่ๆอย่างเงี้ยก็เป็นได้ครับผม อุปสรรคมีอันเดียวคือฝนตก ใช่ ช่วงนี้พายุเข้ามันก็เลยการถ่าย outdoor วันนั้นก็เลยต้องยกกองไปก่อนเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราถ่ายข้างนอกไม่ได้เลยนอกนั้นก็น่าจะเป็นพวกเรามากกว่าเรื่องบทนี่ก็แอบรู้สึกว่ามันก็ยากเนาะการพูดให้เข้าปากเราก็ต้องซ้อมกันเยอะครับนั่ง ใช่มันมีทั้งพูดให้เข้าปากแล้วก็จะมีพูดแบบว่าพูดพร้อมกันอ่ะเพราะว่ามันต้องฟังในหูแล้วต้องพูดตามแต่พอจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้ฟังในหูอ่ะมันเป็นการแบบจำบททั้งคู่แล้วก็ให้คำมันเหมือนกันแล้วก็มันหลายอย่างมันต้องซิงก์กันอ่ะแล้วมันต้องแบบผมว่าการใส่หูฟังแล้วพูดอ่ะมันยากอ่ะใช่เพราะมันทำเหมือนให้เราหูดับข้างหนึ่งพอเราใส่หูฟังมันเหมือนเป็นหูฟังที่มันตัดเสียงรบกวนอ่ะแล้วพอเนี้ยมันเหมือนการฟังเราหายไปข้างหนึ่งมันยิ่งยากกว่าเดิมยากอันนี้ยากมากใส่หูฟังแล้วถ่ายแล้วเวลาถ่ายที่เป็นเหมือนแบบฉันพูดแล้วกันต้องพูดต่อฉันพูดแล้วกันต้องพูดต่อเนี่ยเพราะมันที่จริงเวลาการพูดมันต้องใช้การฟังที่ดีอ่ะแต่เหมือนหูเราหายไปข้างนึงยากสมาธิเราเสียนิดนึงสำหรับออฟนะผมต้องมากลัวว่าจะไล่ออกต่อให้ว้าโอเคครับนึง โอ้บรรยากาศในการถ่ายทำครับผมว่าเวลาเข้าซีนนะครับทั้งทีมงานผู้กำกับนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจหมดด้วยบทมันโตผมรู้สึกว่ามันก็ต้องแบบว่ามีความที่มันติดเล่นไม่ค่อยได้มันก็เลยต้องมีความจริงจังในตัวบทเองอะไรครับกองนี้ค่อนข้างตึงครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นกองพี่นุชชี่เนาะมันก็จะมีการสอดแทรกสาระสอดแทรกการเสียดสีอะไรต่างๆเข้าไปในบทของทุกเรื่องของพี่นุชชี่อยู่แล้วเงี้ยการพูดคุยคือการแอคชั่นเพราะว่ามันฆ่าด้วยคำพูดมันเหมือนแบบบทมันเชื่อเฉือนกันไปเชื่อเฉือนกันมาเธอคิดดูว่ามีซีนหนึ่งแล้วกันพูดคุยกับกันอยู่เงี้ยแบบนี้เลยถ่าย7 ชั่วโมงซีนเดียวซึ่งซีนนั้นเป็นซีนที่โหดมากเพราะว่า1ศัพท์เฉพาะเยอะมาก2ยาว3ถ่าย1กล้องครับพี่นุชชี่ถ่าย1กล้องเยี่ยมครับถ่ายกล้องเดียวคือหมายถึงว่ารับกล้องเดียวไม่ว่าจะมุมไหนก็จะเปลี่ยนกล้องไปรับเรื่อยๆใช่ไหมคะซึ่งสำหรับหนูชอบเพราะว่าเราจะได้แบบพูดไปเรื่อยๆหลายๆรอบจนเรารู้สึกเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงบทจะมีความเครียดเล็กน้อยแต่ว่ากองมีความเฮฮามากเลยค่ะอันนี้คือชุดเข้าฉากเลยปะใช่เธอเสียวๆหน่อยด้วยการทำงานด้วยกันกับพี่นุชชี่เราก็เหมือนไว้ใจเขาไปแล้วนะว่าภาพที่ออกมายังไงก็แล้วแต่มันต้องสวยแน่นอนใช่เพราะการรู้สึกว่าพี่นุชชี่เนี่ยเขาเป็นคนเก่งเวลาเขาจะทำเรื่องหนึ่งเขาก็จะเห็นแบบว่าภาพรวมทั้งหมดรวมถึงแบบมุมกล้องต่างๆที่เขาสามารถแบบว่าเดินไปหน้าเซตแล้วเขาก็จะแบบมุมนี้ยังไม่ใช่อันนี้ไม่อันนี้แบบต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรียนอะไรอยู่40ครับไม่เอาฉันเอา50ใช่คือภาพอยู่ในหัวเขาจะมีภาพแบบว่ามันต้องออกมาเป็นอย่างนี้นะซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คัทก็จะเยอะหน่อยด้วยความกล้องเดียวใช่ด้วยความที่เขาใช้กล้องเดียวเพราะว่าเขาเหมือนแบบเอาจริงๆกันว่าเขาถนัดแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยพอเราเล่นหลายๆรอบเราก็พยายามทำให้มันแบบว่าให้มันสดอยู่ในแง่ดีในแง่ดีเราจะจำบทแม่นมากเพราะว่าในบทยาวๆถ้าเราเล่นประมาณแบบเกินไอ้นี่ขึ้นไปเราจะเริ่มเมมไว้ในสมองแล้วอะไรเงี้ยพอรอบสุดท้ายมันก็จะแบบดีขึ้นอย่างเช่นเวลาเขาให้กันเล่นกับปะปีไงรอบแรกๆมันก็เขาบอกเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นบางทีมันเป็นแบบว่าลองเทคหรือว่าบางทีมันเป็นแบบว่าที่ต้องแบบเป็นมาสเตอร์ก็ต้องเล่นแบบทีเดียวห้ามติดขัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งยากมากบางทีบท7 หน้าบท5 หน้าอย่างเงี้ยเราก็ด้วยคำที่มันศัพท์เฉพาะเยอะด้วยเราก็ต้องไปนั่งท่องนั่งอ่านมาว่าโอ้ยคำนี้มันแปลว่าอะไรวะชื่อรูปนี้มันคือรูปอะไรวะชื่อศัพท์นี้เราต้องไปอ่านมาก่อนเราต้องไปถามเขาว่าไอ้ศัพท์เนี้ยมันพูดเพื่อสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่ายากเหมือนกันเพราะว่าพี่นุชชี่เขาก็ตั้งใจเขียนบทออกมาให้แบบละเอียดมากๆครับ
อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบตรงลงแล้วหลังจากนึง คือเขาเป็นคนที่เอ็กซ์เพรสในบทเขามากๆ เขารู้ว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไง แต่ละอาชีพแต่ละหน้าที่แต่ละคนอะทำอะไรแล้วเขารู้ลึกจริงๆในเรื่องของเขาอะซึ่งหนูชอบมากเวลาเขานั่งอธิบายให้หนูฟังว่าแบบตัวละครนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหมือนเราได้อะไรจากเขาเยอะมากเลย ซึ่งสำหรับหนูพี่โยชิไม่ดุเลยแล้วก็ให้อะไรหลายๆอย่างกับหนูมากในตัวละครนี้ค่ะ โหอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมได้เจอพี่นุชชีผมรู้สึกว่าโหพี่นุชชีเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก มุมกล้องอะไรทุกอย่าง ผมรู้สึกว่าเขาเป๊ะมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าตัดออกมาแล้วผมว่าดีแน่นอนครับ หลายๆคนก็บอกว่าเล่นกับพี่นุชชี่จะได้อะไรเยอะแล้วแบบเขาระดับแบบไอ้นี่เราก็แอบกดดันว่าเขาจะพอใจใน acting มันปะวะอะไรเงี้ยเพราะเราก็ยังใหม่ๆไม่เคยร่วมงาน แต่พอไปร่วมงานจริงๆอ่ะคือเขาไม่เป็นคนไม่ดุนะแล้วก็เขามีมุมตลกด้วยแต่ว่าเหมือนพี่นุชชี่น่าจะไม่รู้ว่าผมตลกเขาคุยเล่นแล้วบรรยากาศกองมันดีนะโดยรวมๆมันออกมาดี รู้สึกว่าโตได้สกิลในการแสดงในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ เวลาถ่ายเขาจะแบบถามว่าเราโตโอเคไหมซีนนี้เป็นยังไงบ้าง อยากจะเพิ่มเติมตรงไหนไหมเหมือนพี่นุชชี่ก็จะถามโตตลอดเวลาแบบเราโอเคไหมโตรู้สึกว่าตรงนี้ดีมากๆสำหรับโต